คุณจะพบเจอโชคลาภในเร็วนี้โอ้ยเฮ้ยกินอาหารจีนทีไรสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเจ้านี่แหละครับคุกกี้เสียงไทายหรือที่รู้จักกันในชื่อ Fortune Cookie กินข้าวเสร็จต้องตบท้ายด้วยความหวานและคำทำนายเท่ๆเนาะ ใช่ค่ะทุกครั้งที่สั่งอาหารจีนแบบเทคเอา a y ในหนังฮอลลีวูดหรือแม้แต่ไปกินตามร้านอาหารจีนในต่างประเทศเราก็จะคุ้นเคยภาพที่พนักงานเอาคุกกี้รูปพระจันทร์เสี้ยงมาเสิร์ฟพร้อมบิลเก็บเงินใช่ไหมคะมันเหมือนเป็นซิกเนเจอร์ของร้านจีนไปแล้วนะถูกต้องครับ มันคือสัญลักษณ์ของความเป็นจีน แต่อยากจะบอกทุกคนตรงนี้เลยนะครับว่าสิ่งที่เราเชื่อกันมาตลอดชีวิตมันคือเรื่องลวงโลกครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดค่ะคุกกี้เสียงไทยที่เราคิดว่าเป็นมรดกตกทอดจากแผ่นดินใหญ่แท้จริงแล้วไม่ได้มาจากจีนไม่ได้มีต้นกำเนิดที่จีนและคนจีนแผ่นดินใหญ่แทบจะไม่รู้จักมันด้วยซ้ำนะคะเอ้าแล้วมันมาจากไหนล่ะวันนี้ Zero to Know จะพาทุกคนไปแกะรอยประวัติศาสตร์ที่ถูกเข้าใจผิดระดับโลกกันครับจากศาลเจ้าในเกียวโตสู่การลี้ภัยและกลายมาเป็นสัญลักษณ์ร้านอาหารจีนในอเมริกาได้ยังไงเตรียมชาร้อนๆไว้ให้พร้อมเราไปฟังกันเลยครับโอเคค่ะก่อนอื่นเลยต้องลบภาพจำที่ว่าคุกกี้เสี่ยงทายเกิดในเมืองจีนทิ้งไปก่อนเลยนะคะเพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์จริงๆต้นกำเนิดของมันอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะญี่ปุ่นเดี๋ยวนะขนมร้านอาหารจีนเนี่ยนะมาจากญี่ปุ่นใช่แล้วค่ะย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่19แถวเมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นมีขนมพื้นเมืองชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าซูดิวระเซมเบหรือแปลง่ายๆว่าเซมเบเสี่ยงทายนะคะขนมตัวนี้หน้าตาคล้ายๆฟอร์จูนคุกกี้ในปัจจุบันเลยคือพับเป็นรูปเสี้ยวๆแล้วมีกระดาษคำทำนายซ่อนอยู่ข้างในมักจะขายกันตามศาลเจ้าชินโตหรือวัดพุทธเพื่อให้คนมาซื้อไปลุ้นดวงกันคล้ายๆกับการเสี่ยมสีหรือว่าโอมิคุจินั่นแหละค่ะอ๋อโอมิคุจิเคยดึงตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยครับเห็นภาพเลยครับแต่เดี๋ยวนะในเอกสารบอกว่าซูจิอุระเซมเบของญี่ปุ่นในยุคนั้นรสชาติไม่ได้เหมือนฟอร์จูนคุกกี้สมัยนี้นะครับของดั้งเดิมเขาจะใช้งากับมิโซะขาวเป็นส่วนผสมหลักรสชาติจะออกเค็มๆมันๆแถมชิ้นใหญ่กว่าและสีเข้มกว่าด้วยนะไม่ได้ใช้เนยกับวานิลาแบบที่เรากินกันทุกวันนี้เลยครับอ้าวแล้วขนมญี่ปุ่นรสเค็มๆมันเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปกลายเป็นของหวานในร้านอาหารจีนในอเมริกาได้ยังไงล่ะคะเนี่ยเรื่องนี้ต้องยกความดีความชอบให้ผู้อพยพชาวญี่ปุ่นครับในช่วงปลายยุค 1803 ถึงต้นยุค 1900 ชาวญี่ปุ่นจำนวนมากอพยพไปตั้งรกรากที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาและแน่นอนว่าพวกเขาพกเอาวัฒนธรรมและสูตรขนมนี้ติดตัวไปด้วยหนึ่งในตัวละครสำคัญที่เอกสารหลายฉบับพูดถึงคือคุณมาโกโตะฮากิวาระครับคนดูแลสวนเจแปนิสทีการ์เด้นในซานฟรานซิสโกอ๋อคนนี้นี่เองมีบันทึกว่าราวๆปี 1907 ถึง 1914 คุณฮากิวาระเริ่มเอาขนมเซมเบเสียงไทยมาเสิร์ฟให้กับแขกที่มาเดินเล่นในสวน ซึ่งตอนนั้นแกไม่ได้ใส่คำทำนายนะคะ แต่ใส่เป็นคำขอบคุณแทน ปรากฏว่าคนอเมริกันชอบมากค่ะ มันดูแปลกใหม่ กิมมิกดี โดนใจคนมากๆเลยค่ะ ใช่ครับพอคนฮิตร้านเบเกอรี่ของชาวญี่ปุ่นในอเมริกาก็เริ่มผลิตขายกันเป็นล่ำเป็นสันเช่นร้านเบนเคลโดซึ่งเพิ่งปิดตัวไปเมื่อปี 2022 นี่เองครับตอนนั้นทุกอย่างดูไปได้สวยขนมญี่ปุ่นกำลังตีตลาดแต่แล้วจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้นครับคือสงครามโลกครั้งที่ 2พอพูดถึงสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็พอจะเดาภาพออกเลยค่ะ หลังเหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์รัฐบาลสหรัฐออกนโยบายกักกันชาวญี่ปุ่นอเมริกัน หรือว่า Japanese American Internment บังคับให้ชาวญี่ปุ่นต้องทิ้งบ้านทิ้งกิจการ แล้วถูกส่งไปอยู่ในค่ายกักกันทั้งหมดเลยค่ะ นึกภาพตามนะครับจู่ๆร้านอาหารร้านเบเกอรี่ของชาวญี่ปุ่นที่กำลังผลิตคุกกี้เสียงทายขายอยู่ดีๆต้องปิดตัวลงแบบกระทันหันแต่ความต้องการบริโภคคุกกี้ของคนอเมริกันมันก็ยังมีอยู่นะครับโอกาสทางธุรกิจนี้ก็เลยไปตกอยู่กับผู้อพยพชาวจีนที่ตอนนั้นเปิดร้านอาหารจีนสไตล์อเมริกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันพอดีเลยครับจังหวะชุลมุนสุดๆเลยค่ะพ่อค้าชาวจีนก็เลยเอารับช่วงต่อผลิตคุกกี้ตัวนี้ซะเลยแถมยังรีแบรนด์ปรับสูตรใหม่เปลี่ยนจากรสมิโซะเซมงาเซมเค็มๆให้กลายเป็นรสหวานๆหอมกลิ่นเนยและวานิลาแบบที่ถูกปากชาวเวสเทิร์นเข้ามาแล้วเอาไปเสิร์ฟเป็นของหวานปิดท้ายมื้ออาหารหรือที่เรียกว่าช็อปซุยรีสอร์ทในยุคนั้นค่ะการตลาดแบบเนียนๆนี่เอง แล้วพอสงครามจบทหารอเมริกันที่เคยแวะกินอาหารจีนในแคลิฟอร์เนียก็กลับบ้านไปตามรัฐต่างๆแล้วก็ไปถามหาร้านอาหารจีนแถวบ้านว่าเฮ้ยทำไมไม่มีคุกกี้เสียงทายแจกหลังกินล่ะคราวนี้แหละครับร้านอาหารจีนทั่วอเมริกาก็เลยต้องแห่กันสั่งคุกกี้เสียงทายมาแจกลูกค้า
จนมันกลายเป็นธรรมเนียมและสัญลักษณ์ของร้านอาหารจีนไปโดยปริยายเลยโคตรพีคขนมญี่ปุ่นโดนคนจีนเอาไปทำขายให้คนอเมริกาแล้วบอกว่าเป็นของจีน จริงค่ะ แล้วความพีคยังไม่จบแค่นั้นนะคะคุณผู้ชม พอ Fortune Cookie มันฮิตระเบิดระเบ้อในอเมริกา ก็มีบริษัทจีนอเมริกันหัวใสตั้งโรงงานผลิตแบบอุตสาหกรรมเลย บริษัทที่ดังที่สุดคือ Wonton Food Inc. เชื่อไหมคะว่าปัจจุบันบริษัทนี้บริษัทเดียว ผลิตคุกกี้เสี่ยงทายได้มากกว่า 4.5 ล้านชิ้นต่อวันค่ะ โอ้โห 4.5 ล้านชิ้นต่อวัน ถ้าเอามาต่อกันนี่พันรอบโลกเลยมั้งเนี่ย ชันล้อมรอบโลกได้ถึง 2 รอบเลยนะคะ แล้วแถมสถิติยังบอกอีกนะคะว่าคุกกี้เสียงไทยมีอัตราการเปิดอ่านสูงถึง 92% เลย สูงกว่าอีเมลการตลาดหรือสื่อดิจิทัลซะอีก แบรนด์ต่างๆ ก็เลยหัวหมอ เอาพื้นที่หลังกระดาษคำทำนายไปพิมพ์โฆษณา พิมพ์ QR code หรือรหัสส่วนลดกันเพียบเลย กลายเป็นช่องทางสื่อสารที่ทรงพลังมากเลยค่ะ พูดถึงกระดาษคำทำนายมีเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านเจอและช็อกมากครับ ในปี 2005 มีการประกาศรางวัลลอตเตอรี่ Powerball ของอเมริกา ปรากฏว่ามีคนถูกรางวัลที่ 2 พร้อมกันถึง 110 คน ย้ำนะครับ 110 คน ซึ่งมันปกติแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แจ็คพอตแตกแบ่งเงินกันไปรวมกว่า 19 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เฮ้ยล็อกเลขปะเนี่ย เจ้าหน้าที่ต้องลงตรวจแน่ๆเลยนะ ตรวจสิครับ เจ้าหน้าที่รัฐบุกเข้าไปสืบสวนหาการทุจริตเลย เพราะคิดว่าต้องมีขบวนการโกงลอตเตอรี่แน่ๆ แต่พอสอบปากคำผู้ถูกรางวัล ทุกคนตอบเหมือนกันเป๊ะเลยครับว่า เอาเลขนำโชคมาจากกระดาษในคุกกี้เสียงทายของบริษัท Wonton Food Inc. นี่แหละ โอ้โห ยอมใจเลยค่ะ คุกกี้ให้โชคของแท้ แบบนี้คนไม่แห่ไปเหมาคุกกี้กันหมดเลยไหมเนี่ย นั่นสิครับ แต่อย่างที่บอกว่าความนิยมมันจำกัดอยู่ในโลกตะวันตกนะ เพราะมีอีกหนึ่งความล้มเหลวระดับเลนานเช็คถูกบันทึกไว้ คือความพยายามเอาคุกกี้เสียงทายกลับไปบุกตลาดจีนแผ่นดินใหญ่ครับ อ้าวไปขายในจีนก็น่าจะขายดีสิคะ ในเมื่อมันเป็นภาพลักษณ์ของจีนไปแล้วนี่ ผิดคาดครับ ปี 1992 บริษัท Wonton Food Inc. ลงไปตั้งโรงงานในจีนเลย แล้วขายในชื่อคุกกี้อเมริกัน ปรากฏว่าเจ๊งยับเลยครับ เพราะคนจีนแผ่นดินใหญ่ไม่เก็ตเลยครับว่าทำไมฉันต้องมากินขนมที่มีเศษกระดาษซ่อนอยู่ข้างในด้วยล่ะ บางคนไม่รู้เผลอเคี้ยวกระดาษกลืนลงคอไปด้วยครับ โธ่โหอินดูความเผลอกินกระดาษ แต่จริงๆ ในเอกสารก็มีอธิบายบริบททางประวัติศาสตร์ไว้นะคะว่าทำไมคนจีนถึงไม่อินกับการซ่อนข้อความในอาหาร เพราะในประวัติศาสตร์จีน การซ่อนกระดาษในขนมอย่างเช่น ขนมไหว้พระในสมัยราชวงศ์หยวน มันมีความหมายเกี่ยวกับการแอบส่งสารลับเพื่อก่อกบฏค่ะสำหรับคนจีนดั้งเดิมแล้วมันเลยดูเป็นเรื่องที่อันตรายหรือว่าไม่เป็นมงคลซะงั้น มีเหตุผลนะ นอกจากเรื่องความเชื่อแล้วรสชาติก็ไม่ผ่านด้วยครับ อาหารจีนอเมริกันอย่างไก่ในจนจ้อครับรังกูล หรือคุกกี้เสียงทายเนี่ย มันถูกปรับรสชาติให้หวานจัดทอดกรอบเพื่อเอาใจลิ้นอเมริกัน ซึ่งมันขัดกับหลักการอาหารจีนดั้งเดิม ที่เน้นความสมดุลของรสชาติ สรุปก็คือในสายตาคนจีนแผ่นดินใหญ่คุกกี้เสียงทายมันดูอเมริกันเกินไปครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกทึ่งเลยนะคะ คุกกี้ชิ้นเล็กๆ แต่ซ่อนประวัติศาสตร์ไว้แบบลึกล้ำมากเลย ทั้งเรื่องของการอพยพย้ายถิ่นฐาน การปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอด การถูกกีดกันทางเชื้อชาติ ไปจนถึงทุนนิยมข้ามชาติ มันแน่นมากเลยค่ะ ใช่ครับ จริงๆ แล้วกรณีของ Fortune Cookie ถือเป็นตัวอย่างคลาสสิกของสิ่งที่เรียกว่ามายาคติทางวัฒนธรรมอาหารเลยก็ว่าได้ครับ มันสอนให้เรารู้ว่าอาหารไม่มีพรมแดนที่ตายตัวครับ มันสามารถเดินทางผสมผสาน ปรับตัวและถูกสร้างอัตลักษณ์นิยมใหม่ขึ้นมาได้เสมอ จริงด้วยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มาจากจีนแท้ๆ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา Fortune Cookie ได้ทำหน้าที่เป็นทูตวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงคนตะวันตกให้เปิดใจรับและสนุกไปกับประสบการณ์การกินอาหารเอเชียค่ะ มันคือผลิตภัณฑ์ของความมานะอุตสาหะของผู้อพยพที่พยายามดิ้นรนสร้างชีวิตใหม่ในต่างแดนอย่างแท้จริงเลยค่ะ ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณผู้ชมไปกินอาหารจีนแล้วได้คุกกี้เสียงไทายมา ลองค่อยๆบิออกมาอ่านคำทำนายแล้วนึกถึงการเดินทางอันยาวนานของมันดูนะครับ จากเซมเบเมืองเกียวโต ผ่านค่ายกักกันสงครามโลก สู่เตาอบของชาวจีนในอเมริการสชาติของมันอาจจะหวานขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ ถ้าคุณอยากเปิดโลกทัศน์ความคิดใหม่ๆด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกแบบที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป